รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Tonight Show ในค่ำคืนนี้มีเรื่องราวเด็ดๆมากมายหลายหลากที่ท่านได้ชมกัน ครับ อย่างแรกๆเลยถ้าท่านเป็นแฟนละครของช่อง 3 ครับ เราจะต้องมาพบกับละครเรื่องพบรัก โอ้โห ละครเรื่องนี้ชื่อเต็มๆชื่อไตรภพรักนะครับ ทำไมอะทำไม แต่ เขาพบรักเฉย อ้าวก็ไม่ใช่เขาเห็นพอสำเภาพอผ่าน อันนั้นมันเล่นมาหลายสิบปีแล้วไม่ใช่ เอออันนั้นเล่นมาเกือบ40 ปีแล้ว แต่ว่าละครเรื่องพบรักเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่คุณเบลล่าลานีเล่นกับคุณหมากปรินเล่นได้น่ารักมากเพราะว่าเบลล่านี่ต้องเล่น2บุคลิก ครับ เป็นคนด้วยเป็นผีด้วย ครับ ครับ ตอนเป็นคนน่ากลัว ครับ คือแบบเอาแต่ใจตัวเองอย่างง้นอย่างนี้ ครับ พอตอนเป็นผี เป็นไง น่ารักเพราะว่าเป็นผีปัญญาเสื่อม สมองได้รับการกระทบกระเทือน ผีก็เลยกลายเป็นความจำเสื่อมไปด้วย แต่นี่จะเล่นยังไงให้เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวท่านจะได้พบกับทั้งหมดและพบเบื้องหลังด้วยว่าจริงๆ ระหว่างเล่นละครคุณหมากชอบแกล้งมาก ครับ ๆนะครับ และคุณหมากเนี่ยเวลาที่อยู่ในละครเราเห็นแล้วกล้ามใหญ่บึกบักเลยนะฮะ ความจริงแกเอนจอยกับการกิน อ๋อ แกกินมากเลยนะ ร่างใกล้แตกหรือยังครับ ฮะใกล้แล้วฮะแต่ว่าโอ้โหตอนนี้หล่อมาก ๆโอ้ยตอนนี้เขาเล่นฟิต เขาเล่ เน น สคัด เขาเล่น กล้ามเป็นมัดๆหุ่นเหมือนผมเลยตอนเนี้ยแบบ คุณถามจริงๆเถอะท่านผู้ชมถามมาหลายหนแล้ว ถามว่า คุณไม่อายบ้างเลยเหรอ เวลาพูด อะไรก็ไม่รู้ นะ พูดไปเรื่อยเปื่อย ปะโท หลัก ถ้า ฐาน เกิดว่า มันทนโทษ ใช่ ถ้าเกิดว่าคุณมีกล้ามขนาดนี้เนี่ยคุณค่อย ผมบอกแล้วเลยว่าสูตรตัวนี้เพิ่งตัดมาใหม่ครับมา ใช่ แล้วมันกำลังจะติดกระดุมไม่ได้ครับ เพราะว่าเล่นกล้ามมากเล่นกล้ามมากไปหน่อย เล่นแต่กล้ามท้องครับ เล่นกล้ามท้องมาใหญ่ นั่นคือเรื่องราวในช่วงทอล์กโชว์ของผม ครับผมสำหรับของผมนะครับ Amazing ต่างแดนเราอยู่ที่ซิดนีย์ครับ แต่ครั้งนี้เดินทางออกไปข้างนอก จะพาไปชมบรรยากาศสวยๆ Blue Mountain เคยได้ยินใช่ไหม อ๋อ นะ Blue ครับ Mountain ครับ แน่นอน Blue Mountain เป็นยอดเขาที่สวยมาก แล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆ มากมาย แต่ที่ Amazing สุดๆ Batman คุณเคยรู้จักใช่ไหม ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวมีรถจริงๆเนี่ยเหรอ ถ้าคนเราบ้าได้ที่นะครับ ชอบมาก ถึงขนาดไปขอเงินคนนะครับ หลายสิบล้านในการทำรถแบทแมนแต่ทำแล้วสมใจอยากจริง ๆ วันนี้เราจะนั่งรถแบทแมนโชว์รอบเมืองกั ไอ้ น ยา โอ้ดี แต่ที่ นั่ง ผม ด้ว ช ย อบมาก ๆ ในเทปนี้ของเขาเข้าไปหาดบอนไดด้วย ครับใช่ บอนไดบีชนะครับท่านได้ยินชื่อได้ยินเสียงกันแล้ว แต่ว่าถ้าพูดถึงในออสเตรเลียนะครับ ครับ ถ้าใครไม่เคยมาบอนไดถ้าเป็นคนออสเตรเลียนะเฉย ใช่ เคยไปมาแล้ว ดารา เท่นะ ดาราเขาไปกันนักร้องเขาไปกัน ใช่ นางแบบเขาไปกัน ใช่ นางแบบเขาไปกันเยอะนะครับ ผมนางแบบก็ไปกับพิธีกรเนี่ยแหละครับผม และแน่นอนนะฮะช่วงสุดท้ายของเรานะครับท่านก็จะได้พบกับ ลาบานูนครับทำอยังงี้จะเอายังไง หรือว่าบอกอะไรต่างๆนานาไม่ร้องได้ไหมอ่ะ ใช่ใช่ อ๋อเหรอผมไม่ควรร้องเพลงเหรอ ไม่ควร ไม่ เล คว ย รเลย เพลงสมัยก่อนที่เขาดังๆ ทุกวันนี้ก็ยังมีคนร้องอยู่ ใช่ ครับ เมื่อมองฟ้า ใช่ ไม่ต้องร้องสองคนเลยก็ได้ไม่ต้องร้องสองคนเลยก็ได้การกลับมาของวงร็อกนมสด3 ชิ้นลาบานูนนะฮะเมทีอันนันต์แล้วก็ สมเมย์ครับ ครับ ครับ เพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาครับ ศึกษานารีครับทำยัง ไม่ต้องร้องเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาพบกับทั้งหมดนี้อย่าพลาดเด็ดขาด เพราะว่าถ้าเกิดท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องขอบคุณมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับทุกคนครับนี่คือรายการไนท์โชว์ครับและแน่นอนครับนี่คือช่วงทอล์กโชว์ของเรา มันมีความสุขจริงนะท่านผู้ชมเวลาดูละครและคนที่เรารักเขาเล่นละครน่ะและละครประสบความสำเร็จยิ่งมีความสุขใหญ่เลย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งละครที่สร้างความรู้สึกดีๆให้กับเราอ่ะ
ระยะหลังเนี่ยละครของช่อง3เนี่ยบางเรื่องเราดูแล้วเราก็มีความสุขหูน่ากลัวนะเครียดนะเป็นยังไงตอนจบตอนต้นจะเป็นยังไงแต่พูดถึงละครเรื่องนี้ดูยังไงก็มีความสุขละครเรื่องพบรัก อยากหยุดเวลาของเรา อยากหยุดให้นานเท่านานไม่อยากให้เราสองคนต้องจากกัน ไม่อยากให้เธอต้องไป วันนี้ท่านจะได้พบกับเขาทั้งคู่ครับจากละครเรื่องพบรักขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณหมากปรินและคุณเบลล่ารานีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งครับเชิญนั่งยินดีมากที่ได้ร่วมรายการครับ ครับผมยินดีเช่นกันครับ หมากหล่อนะ ขอบคุณครับ หมากโตขึ้นเยอะนะ ครับผม เมื่อก่อนตอนแรกๆมารายการยังไม่เห็นหล่อเท่าไหร่เลย ครับ ก็ดีขึ้นแล้วครับที่มันดีขึ้นครับผม มันโตขึ้นนะ โตขึ้นโตขึ้น แล้ว ครับ ไม่ใช่โตขึ้นอย่างธรรมดานะใหญ่ขึ้นด้วย สมัยแรกๆมานะท่านผู้ชมตอนนั้นน่ะมาเป็นพระเอกใหม่ๆ ก็มาออกรายการเรานี่แหละ ครับ นะครับกี่ปีละ โอ้4-5 ปีครับ สิตอนนั้นยังไม่ได้เวทท่านผู้ชม ตอนนั้นยังไม่ได้เวทก็เหมือนกับผู้ชายหนุ่มทั่วๆไปอ่ะ เหมือนจิ้งจกครับ ขาวขาวผอมผอมขาวขาวๆสูง 170 กว่า เกือบ180 แล้วก็จิ้งจกขาวขาวๆตีๆบางๆ แล้วพอเสร็จมาอยู่ในวงการท่านผู้ชมหันไปทางไหนก็อย่างนี้ หันไปทางไหนก็อย่างนี้ทนไหวที่ไหนอ่ะ ใช่ มันต้องเล่นจริง เราต้องสู้ว่า มันทนไหวที่ไหนอ่ะ ใช่ครับ ใช่ไหมเป็นล่าดูแขนเธอแขนเขาดิ รู้สึกดีค่ะ เหรอ ที่ผู้ชายตัวใหญ่เรา ใช่ จะดูเป็นแบบผู้หญิงบอบบางน่าทะนุถนอม ก็เขารู้สึกดีว่าผู้ชายตัวใหญ่ก็เขาอยู่กับผู้ชายตัวใหญ่อ่ะ ใช่ค่ะ ไอ้ผู้ชายของคุณก็แขนอย่างนี้เหมือนกันน่ะ โอ้โหตัวบอลลุ่มทึ่มเลยอ่ะ อ๋ออย่าไปพูดอ่ะ โอ้ยแต่ขอโทษนี่คุณมาจู้ผมเขารู้กันทั้งเมืองใช่ไหมผมไม่ถาม ผมไม่ได้พูดเรื่องนั้น แต่ผมพูดว่าจริง ๆ แล้วมันดูดีนะ ดูเฮลตี้ดี แล้วรู้สึกเป็นอย่างนั้น มาเล่นละครเรื่องนี้คุณสองคนเล่นละครใกล้ชิดเหลือเกินนะฮะ ปากแทบจะชนปาก จมูกแทบจะชนจมูก ทุกฉากเวลาหันมาเจอปกติพระเอกในหันมาเจอขนาดนี้ก็ได้ ของคุณไม่ใช่นี่นะครับ โอ้โห มันอะไรกัน เราดูพร้อมๆกัน เรามาดูพร้อมๆกันนะให้เห็นว่าจริง ๆ มันเป็นอย่างไร เชิญครับ อยากหยุดเวลาของเราอยาก ผมชอบมากเลยรู้ไหม ให้นานเท่านาน ซีนนี้ของคุณเนี่ย นี่ ไม่ นี่ อยากให้เราสองคนต้องจากกัน อะไรเนี่ย ไม่อยากให้เธอต้องไป อยากกอดเธอไว้ให้นาน เพราะไม่รู้จะได้เจออีกเมื่อไหร เนี่ยคุณดูสิ ผมว่าคน ช่วงเวลาที่ฉันนั้นมีเธอ เธอรู้ แล้วนางเอกเจอมากเลยนะครับ ไม่รู้เรื่องค่ะ อ๋อ เจอจริง ๆ นะนี่ดูเลยครับ ท่านผู้ชมดูเลยครับ ดูเลยครับ ได้ตัวพระเอกก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ได้แล้วคุณดูนะต่างหูนี่ ผมถามจริง ๆ ว่าใครดูละครเรื่องนี้แล้วจะไม่รู้สึกสบายใจขนาดนี้ ฉากแรกเลยนะครับ ฉากแรกเมื่อสักครู่ที่เราฉายให้ดู ค่ะ ที่หน้ามันมาใกล้กันขนาดนั้น ค่ะ ผมต้องยอมรับว่าคุณเล่นเก่งทั้งคู่เลย โอ้โห ขอบ ครับ คุณค่ะ พวกเราเห็นด้วยเปล่าครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่ให้เกียรติที่ปรบมือให้ มันเป็นความสุขตอนที่พวกเราดูเรามีความสุขไหมครับ มันมีนะฮะ เราลุ้นไหมครับ ลุ้นครับ พอลุ้นไปลุ้นมาเลยต้องถามหมากไม่คิดจะจีบน้องบ้างเหรอครับ เป็นเพื่อนกันดีแล้วครับ ดีกว่าแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ ไม่คิดจะจีบนะครับ หรือเคยแล้วแต่ไม่สำเร็จ มันมีสองอย่างนะฮะคือไม่เคยครับผมไม่เคยเลยกับเคยแล้วครับแต่ไม่สำเร็จนะฮะราการเดิมเขาแน่นหนาเหลือเกิน ไม่ได้จีบนะครับ ไม่ครับ ไม่ ไม่ค ค่ะ รับ เบลล่าครับหมาก ค่ะ น่ารักไหมครับ น่ารักค่ะ ถ้าเป็นแฟนเอาไหมครับ โอ้ยอ่ะก็คงต้องลองคุยดูก่อน แสดงว่านิสัยใจคอเขาใช้ได้ ใช่ค่ะ น่ารักละครเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับพบรักเนี่ยนะครับหมากเวลาเล่นเขาเล่นสบายมาก เพราะว่าเวลามีบทอะไรก็ตามเขาจะเล่นโอเวอร์บทครับ คือผู้กำกับต้องคอยมาบอกเขาตลอดเวลาว่ามาก
หมากเป็นพระเอกนะ อันนี้จริงไม่จริงมาไหนเล่าซิเล่าซิ ก็จริงครับ อย่างสมมตินอนเนี่ยเขาบอกฉากนอนตื่นนอนมาเขาก็จะพระเอกก็ต้องบิดขี้เกียจนิดๆนะเวลา ค่ะ คุณทำยังไงครับ เออ ไม่ บอก ก็ เข้าไป คือ สิคะ เราอยากจะทำให้มันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติมากๆ มากที่สุด อืม ก็ อืม ตื่นมาก็ขยี้ขี้ตาแค่ขี้มูกบ้าง หรือว่า เออ จัดระเบียบ เออ ผ้าห่มบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ผ้าห่ม เออ อืม ครับนะแล้วเราอยากจะให้มันเห็นถึงความจริง ใช่แต่ว่าคุณรู้ไหมเวลาที่คุณเล่นให้เห็นถึงความจริงๆไอ้คนเล่นด้วยเล่นลำบากนะครับ ใช่ไม่ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนซ้อมเนี่ยก็นึกว่าอย่างหนึ่ง ค่ะ พอเขา5 4 3 2พ่อหมากเล่นอีกอย่างหนึ่งรู้สึกยังไงไหนเล่าบ้างเล่าเล่าหน่อย เอาไปกินเลยค่ะ เออ ซีนนั้น เออ คือความจริงปกติแล้วมันก็จะมีแบบซีนนี้น่าจะแบบความยาวประมาณเท่านี้ หรือว่าเขาวางไว้ว่าแบบกล้องเดี๋ยวจะต้องแพนไปที่อื่นแล้วอะไรอย่างงี้ นี่ก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะเล่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไอเราจะต้องตามเราเป็นผีนี่ใช่ไหม ใช่ เป็นวิญญาณไม่ใช่ผี ค่ะ เป็นวิญญาณที่ต้องมาอยู่ใกล้ชิดเช่าตลอดเวลา ค่ะ พอซ้อมอย่างหนึ่ง ค่ะ พอเล่นอย่างหนึ่ง ค่ะ ตามทันไหม แรกๆก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่ เออ แรกๆก็ไม่ค่อยทันค่ะ จนแบบตอนหลังแบบโอเคหมากเป็นคนอย่างนี้ต้องเริ่มปรับตัว ต้องเริ่มไวต้องเริ่มทันค่ะ ต้อง ถึ เริ่ ง ม จะแบบ ทัน เล่นแล้วมันสนุก ใช่ ค่ะ เล่นละครกับเขายากหรือง่าย ความจริงเราง่ายค่ะ อืม เพราะหมากเป็นคนที่แบบเล่นละครแล้วเป็นธรรมชาติสูง ฉะนั้นคือมันสัมผัสได้เวลาเขาแบบเขาส่งอะไรมาเขาพูดอะไรมาหรือสายตาอะไรเงี้ยเราจะสัมผัสได้ว่าแบบเขาจริงใจอะค่ะ อืมเขาเป็นตัวนั้นได้ ใช่ ในเรื่องเขาเป็นตำรวจจำซีนแรกได้ไหมซีนที่คุณยังไม่รู้ว่าเขาเป็นวิญญาณ ๆ ใช่ครับ เล่าให้ฟังหน่อย ผมชอบมากเลยรู้ ก็ ป่ะ ดีนะมันก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องแรกที่ผมเล่นเกี่ยวกับผีอะไรแบบเนี้ยก็เราก็พยายามจินตนาการว่าเราเห็นเขาหรือบางทีก็ไม่ต้องเห็นเขาอะไรเงี้ยมันก็ยากเหมือนกันนะ แต่เวลาเล่นด้วยผมชอบรู้สึกว่ามันมีอะไร เล่นกับเขายากไหมครับ เอาจริง ๆ ตอนแรกผมเขินนะครับ เหรอครับ เพราะว่าเราก็รู้จักกันแค่เป็นแบบเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแล้วเวลาถ่ายเนี่ยเอาจริงๆผมก็พยายามทำให้แบบเราแบบสนิทกันมากขึ้นด้วยการแกล้งนู่นแกล้งนี่อะไรก็ตามแย่แบบทำให้หัวเราะบ้างอะไรก็ตาม เขาบ้าจี้ครับ ใช่ ใช่ไหมฮะ ใช่ก็ แต่ว่าไม่มีคำพิเศษนะฮะ ไม่มี ไม่มี บ้าจี้เฉยๆไม่มีเอ้ยไม่มีครับเขาบ้าจี้เฉยๆเพราะฉะนั้นผู้ชายก็จะเข้าไปแย่ ใช่ เพราะว่าจริง ๆ เขิน เขินครับเขิน คุณมักจะทำให้คนที่เข้ากับคุณเขินเสมอ เพราะดวงตาของคุณเป็นเหตุ ใช่ไหม ใช่ครับตาเขา ตามองไม่ได้เลยนะ ใช่ ผู้หญิงคนนี้ เหรอคะ ไอคนนั้นบ้างไงบ้างเวลามองตาคุณ ผมอยากรู้จริง ใครนะ ผมอยากรู้จริงอีตานั่นอ่ะมันมองตาคุณแล้วทนได้ยังไงอ่ะ ใครนะ เหรอแต่อีตานั่นก็ตาไม่เลวเหมือนกันนะตาไม่ธรรมดาเหมือนกันตาพอๆกัน คุณจะทำอย่างนี้เสมอเลย เพราะฉะนั้นแรกๆคุณเล่นกับเขาเขิน เขินครับเขิน ปรับตัวนานไหม ไม่นานนะไม่นานเราก็ผมก็พยายามแกล้งก็อย่างที่บอกในซีนก็อาจจะมีแกล้งบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยเวลาเล่นแล้วกล้องตัดจับหน้าเขาอะไรเงี้ยถึงคิวเขาอะไรเงี้ยผมก็จะแบบแกล้งเล่นอะไรเงี้ยครับ นอกเขาเรียกว่านอกกล้อง ใช่ค่ะ เล่นนอกกล้อง คือแสบมากค่ะ แสบมาก นี้ ใช่ไหม ใช่ เพราะว่าฉันจะต้องเล่นอารมณ์ ใช่ แต่เธออยู่ข้างนอก อะไรอย่างนั้นค่ะ ไม่งั้นเราแบบเดินออกจากฉากไปแล้วเราก็แบบไปทำอะไรบ้าๆให้เขาหลุดอะไร ใช่ ก็แกล้งกันไปแกล้งกันมา ค่ะ เล่นตอนที่คุณรู้ว่าเขาไม่ใช่คนแล้ว เป็นวิญญาณ ยากไหม สำหรับการเล่นน่ะไม่ยากครับ แต่ว่าผมว่าตอนถ่ายทำอะยากเพราะว่ามันต้องถ่ายหลายรอบ ใช่ ครับผมถ่ายกับสกรีนบ้างถ่ายคนเดียวบ้างพูดอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอืม พอเป็นวิญญาณต้องอธิบายนิดนึงก่อนนะครับ ค่ะ เป็นวิญญาณจะเป็นคนที่น่ารัก ใช่ ดีใสซื่อ ใส่ซื่อ เพราะว่าเป็นวิญญาณความจำเสื่อม เสื่อมค่ะ วิญญาณก็ไม่ใช่วิญญาณธรรมดานะพวกเรานะ วิญญาณความจำเสื่อมในเล่าหน่อยสิมันเล่นต่างกันยังไงสองตัว โอ้ยก็ตอนเป็นคนก็จะเป็นคนแบบแสบๆเลยค่ะ เออ ก็คือเหมือนไม่ต้องแคร์ใครทำฉันอยากทำอะไรก็ทำ เออ แต่พอมาเป็นวิญญาณแล้วความจำเสื่อมปุ๊บมันเหมือนแบบเหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กคือแบบ โอ๊ยอะไรก็จำไม่ได้ทำยังไง ใช่กลายเป็น ดี เด็ก แล้วก็กลายเป็นแบบร้องไห้แบบอยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันต้องมาติดกับคนนี้มันนึกออกไหมเวลาเขาไปไหนก็ต้องไปตาม ใช่ มันรู้สึกยังไงบ้าง คือมันอึดอัดมาก เออ อึดอัดมากว่าแบบโอ้ยแล้ว
สถานที่แต่ละที่ที่ไปบางทีแบบ ติดอยู่ดีๆก็แวบขึ้นไปบนจักรยานเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบพอในบทไม่เท่าไหร่แต่ไอเราที่ถ่ายอยู่จริงๆเนี่ย โอ้โหซ้อนข้างหลังก็ซ้อนไม่ได้ต้องมา ต้องมานั่งข้าง ต้อง หน้า มานั่ง แล้ว ข้างหน้า ไอ้นี่ก็ต้องถือปืนยิงอีกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ และเป็นตำรวจที่ทุเรศที่สุดครับ ขี่จักรยานอย่างเดียวนะฮะ ใช่ค่ะ ตำรวจกลัวรถนะฮะ ใช่ครับใช่ พ่อแม่ตายเพราะ เพราะว่าขับรถชนครับผมก็เลยมีปมไงว่าชีวิตนี้จะขึ้นไม่อยากขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าเรื่องนี้บ้านะครับ ตำรวจเป็นนักตำรวจออกไปทางโอ้โห บู๊ บู๊ ครับ ถึงไหนถึงกัน ค่ะ แต่ทีบจักรยาน ทีบจักรยาน แล้วทีบดีๆวันดีคืนดีวิญญาณมาซ้อน วิญญณมาซ้อน ใช่ ใช่ไหมฮะ ชอบไหม ชอบค่ะ ชอบเพราะอะไร มันเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนท้าทายตัวเองเหมือนกันนะคะ อืม มันบทมันซับซ้อนมากคือเหมือนเราต้องใช้สมองตลอดเราต้องไม่ลืมว่าแบบ อ๋อปกติไม่ได้ใช้สมอง มันต้อง ใช้สติใช้สติ ใช้สติ ใช้สติค่ะว่าแบบเราเป็นผีด้วยแล้วความจำเสื่อมด้วยจับอะไรก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องพยายามทบทวนตัวเองตลอดว่ามันจะคือเหมือนทำความดีไปอย่างหนึ่งเราก็จะความทรงจำกลับมาอย่างหนึ่ง เราก็ต้องลำดับตัวเองให้ดีเลยว่าถ่ายตรงเนี้ยจำได้ถึงไหนแล้ว อืม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เพื่อให้แบบมันเล่นแล้วมันต่อเนื่อง เพราะว่าละครมันไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องตลอด เดี๋ยวมันข้ามไปข้ามมาเพราะฉะนั้นเราต้องจำเองให้ได้ ใช่ ว่า ค่ะ ตอนไหนไปถึงตอนไหน ใช่ แต่การเล่นกันเนี่ยที่ต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นถามผู้ชายก่อนคือ ใครเป็นคนบอกว่าวิญญาณกับเราเนี่ยต้องใกล้ชิดขนาดหน้าอย่างนี้เนี่ยผู้กำกับหรืออะไร ทำไมต้องใกล้ด้วยวะ หยุดเวลาหัวใจของเธอจะได้ไหม ใครเป็นคนบอกว่าวิญญาณกับเราเนี่ยต้องใกล้ชิดขนาดหน้าอย่างนี้เนี่ยผู้กำกับหรืออะไร ทำไมต้องใกล้ด้วยวะ หรือคุณไปใกล้เขาเองคุณหมาก ว่ะเดี๋ยวนะ ก็ว่าทำไมต้องใกล้ด้วยวะ คือเขาเหมือนพยายามจะสื่อว่าคือเราโดนตัวกันไม่ได้ อ่า ก็ให้แบบว่าจิ้นใน อ่า ทางที่ อ่า อายอยู่ใกล้กัน อ่า แค่นั้น eye contact ใกล้มากเลยนะฮะ ค่ะ ปกติ eye contact ขนาดนี้ก็เห็นแล้ว แต่ของคุณไม่ใช่ฮะ มันเข้ามานี่เลย ครับ อย่างนี้เลย ใช่ครับ รู้สึกยังไงบ้างต้องใกล้ขนาดนั้น การเล่นบทแบบนี้ไม่เคยมาก่อนด้วยซ้ำนะครับ ค่ะ ยังไม่มีเรื่องไหนเลยที่คุณ ใช่ เล่นแล้วใกล้กับพระเอกขนาดนี้ ใช่ค่ะแล้ว ขนาด แบบ ละครซึ่งเมื่อก่อนละครที่ต้องกอดกันต้องจับตัวกันอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนี้นะหน้า ใช่ อืม ก็เขินเหมือนกันนะแอบแบบกั้นหายใจเบา อ๋อเหรอเหรอ เฮ้ยไม่เห็นนะ ๆ คือเหมือนมันใกล้กันแบบนานแล้วมันคือต้องตัดหลายกล้องอ่ะ ก็ค้างกันอยู่อย่างนั้นจนแบบจนมันเริ่มเขินจริงละ เริ่มเขินจริงแล้วเมื่อไหร่จะแบบคัดหรือว่าคิ้วแยกกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆนั่นเป็นเรื่องของการถ่ายทำ ใช่ครับ ในการถ่ายทำก็มีปัญหาแบบหนึ่ง แต่ละครออกมาได้อย่างใจไหม โห ดีครับ อืม ผมชอบมาก เออ ๆ ชอบมากๆ เพราะว่าด้วยบทด้วยคาแรคเตอร์ของตัวละครเนี่ยมันทำให้ ผมเข้าใจว่าไอ้คนคนเนี้ยมันคิดอะไรอยู่แล้วมันทำอะไรมันต้องทำอะไรต่อไปบ้างแล้ว ซึ่งเวลาเล่นอย่างที่บอกบางทีมันก็โอเวอร์ออกมา ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในบท แต่ว่ามันสามารถเล่นได้ มันก็เลยแบบ พออย่างที่เห็นละครออกมามันก็บางทีก็อาจจะเห็นคาแรคเตอร์ของเราเองหลุดไปบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนตัวตนจริง ใช่ ๆ มันเล่นแล้วมันความรู้สึกอย่างนั้นได้เลย ใช่ครับ ได้เลย แต่สำหรับกับของคุณเห็นบอกว่าเขามีการบอกว่าถ้าตอนเป็นคนอยู่ ให้คุณใส่ชุดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เลยจริงไม่จริง จริง ไหน ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อย ก็ถ้าดูละครนะคะ ประมาณ2-3 ตอนแรกก็ ที่เป็นคน แล้วก็ตายแล้วค่ะ เออ วิญญาณหลุดออกจากร่าง จะเห็นเลย แว ว่า ค่ะ 2-3 ตอนแรกแต่งตัวแบบ เปลี่ยนชุดเยอะมาก คือเหมือนคอสตูมเขาอัดอั้นนะคะ เออ เขาก็ยืมชุดไว้เยอะ แล้วเขาก็แบบมีของอยากโชว์เยอะอะค่ะ อ๋อเหรอ ใช่ พอแบบแฟลชแบ็กคือเหมือนนึกเรื่องอดีตได้ก็เปลี่ยนชุดใหญ่เลย อ๋อจะได้สวย ไม่เคยใส่อะไรซ้ำกันเลยค่ะในตัว แต่พอตายปั๊บ มีอยู่ ชุด สาม เดียว 3 ชุด อุ้ย 3 ชุด คือถ้าไม่ขอพระเอกเนี่ย อ่า ได้ใส่ชุดเดียว ชุด นะ เดียว คะซึ่งตอนแรกเขาวางไว้ชุดเดียวแต่ว่าเขาคงสงสารค่ะ เออ ก็เลยให้บ่นกับพระเอกว่าแบบ
เบื่ออยากเปลี่ยนชุด เบื่อเป็นผีอยากเปลี่ยนชุด ใช่อยากเปลี่ยน โอ้ ชุด ตายแล้ว เพราะว่าเป็นแฟชั่นเป็นผีแฟชั่น ผีแฟชั่นแล้วพระเอกก็แสนจะประหยัดนะฮะ ถ้าใครดูฉากเปลี่ยนชุดนะฮะ คือชุดที่ตอนแรกที่เขาใส่มันโก้งเก้งมากใช่ไหมมันใหญ่ ใช่ แล้วก็ไปที่ร้าน แล้วก็ไปซื้ออีกชุดหนึ่งให้ครับ เหมือนเดิมไหมฮะ ใช่มันเป็นเกือบเหมือนเดิม เกือบเหมือนเดิมแต่ราคามัน มันเซลล์ค่ะ มันเซลล์ฮะ มันเป็นฝั่งเซลล์ คุณไปเอาผู้ชายอย่างนี้ได้ยังไงอะเนี่ยฮะ ก็ หรือกะว่าเขาจะสร้างครอบครัวได้ เขาคงจะรักที่เราเป็นเราค่ะคงไม่ได้รักเราที่ภายนอกอะไร อ๋อ ดี คุณได้ร้องเพลง ใช่ครับ ร้องเพราะมากเลย ได้พี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับช่วยมาช่วยแต่งให้ แล้วก็วันนั้นก็ไปอัด 3-4 ชั่วโมงครับ อืม ครับผมก็อยู่ในห้องอัด พอใจไหม ก็พอใจนะครับ นะ ผมว่าจริง ๆก็พี่หนึ่งเขาเก่งอยู่แล้วอะ อืม เรื่องเพลงละครก็เลยออกมา น่าจะชอบกันนะ เบลล่าชอบไหม ๆ ชอบค่ะ เพราะ เนอะเออ มันติดหูนะคะ เออ ก็ฟังแค่2-3 รอบก็คนในกองก็เริ่มร้องกันได้ ร้องได้แล้ว ใช่ ร้องได้แล้ว เพราะฉะนั้นอัดเพลงไม่ยากสำหรับคุณเลย ไม่ใช้เวลานิดหน่อย เอาต้องบอกว่าคุณหนึ่งเก่งก็แล้วกัน ครับ นะฮะแต่ว่าคุณก็ร้องได้ดีฮะโทนเสียงคุณก็ดีจริงๆ คุณต้องเล่นคู่กับคนหลาย ๆ คนนะฮะคุณเล่นกับคุณสินใจด้วย ใช่ค่ะ เป็นไงครับ โอ้ยตอนแรกตื่นเต้น เอ มา อก ค่ะ สินใจ คือ หงส์ไทยนะ โอ้โหพี่นกสินใจคือ ก็เป็นไอดอลของใครๆอ่ะ ใช่ใช่ เวลาเรา ตัวแก จ เองเวลาผ่านกระจกมองไปกันยังตกใจเลยครับ คือถ้าไม่รู้จักพี่นกมาก่อนพี่นกจะดูนิ่ง อืม ๆ ดูแบบนิ่งๆ เงียบๆ เพราะว่าแบบคือเหมือนพี่นกทำกันบ้านตลอดเวลาค่ะ เวลาอยู่ในกองอะไรเงี้ยแกจะอ่านบทหรือว่าแบบท่องบทตลอดทำให้เราแบบไม่กล้าเข้าไปคุยด้วย กลัว แต่พอเล่นด้วยแล้ว พี่นกน่ารักมากค่ะ คือเหมือนทำให้เรารู้สึกจริง ๆ คือว่าเนี่ยคือแม่เรา อืม ด้วยสายตาด้วยอะไรต่างๆ ที่พี่นกส่งมาคือแบบพี่นกเล่นเต็มตั้งแต่ตอนซ้อมอะค่ะ ให้เหมือนเราแบบแบบเคยชินกับพี่นกค่ะ มีฝีมือ เป็นคน สุด มี ย ฝี อด มือ เป็นคน ค่ะ มีฝีมือนะฮะ เล่นได้อย่างสบายใจ เข้าฉากกับจอห์นนี่ด้วยไหมครับ เข้าค่ะ เป็นไงครับ ก็พี่จอนนี่น่ารัก น่า เนาะ รักมาก ตลกไหมครับ ตลก ต ค่ะ ลกครับ ที่ แล้ว จริง ชอบเล่าเรื่องด้วยนะครับ แต่ว่าเล่านอกฉากนะครับจะชอบเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ บางทีก็ยังงงว่าแกไปรู้มาได้ยังไงไม่รู้นะฮะ แต่แกเล่าเก่งนะฮะ ใช่ค่ะคุยเก่ง เป็นไหม ค่ะ เล่าไหม เล่า เล่า นะ นะฮะ เราเรื่องเดิมๆด้วยบางที ลืมไปว่าเล่าแล้ว เดี๋ยวจะไปบอกนะเดี๋ยวจะไปบอกกันนะว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ที่เด็กๆตื่นตาตื่นใจกันมากนะฮะท่านผู้ชมครับ คือต้องเล่นกับคนตาบอดคนหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งคนตาบอดคนนี้จริง ๆ ตาไม่บอดนะฮะ ใช่ คือคุณตุ๊ก ตุ๊ก ดวงตา ค่ะ ใช่ เป็นไงครับ แม่ตุก โอ้น่ารักมาก มาก วัยรุ่นมากค่ะ อ๋อเหรอฮะ ทุกอย่างที่คุยคือแบบเหมือนอยู่ในวงด้วยตลอดเป็นเขาเรียกว่าเป็นแก๊งกันเลยดีกว่า เหมือนเป็นเพื่อน เป็นหัวหน้าแก๊ง เป็นหัวหน้าแก๊ง รุ่รุ่นเดียวกันน่ะคุย อันนั้นเขา กัน เขาพยายามจะแอปเด็ก อ๋อ ครับเขาจะพยายามเขาจะให้คุณแบบพลาดพลั้งนึกว่าเขาอายุสัก32อะไรเงี้ยนะฮะเห็นบอกคุณพูดถึงคุณตุ๊กว่ากำลังนั่งคุยกันอยู่เฮฮาเฮฮาพอเขานับ 5 4 3 2 แกตาบอดเลย ตาบอดทันทีเลย เหรอ เนอะ ใช่เก่ง ไหนเล่าให้ มกอะ ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย ก็บางทียังนับ 5-4 แม่ตุ๊กยังพู ยั ด ง ยังพูดอยู่เลย ไม่เสร็จเลย เดี๋ยว อะ เดี๋ยวตอนตัวตอนนี้ยังเล่นโทรศัพท์อยู่หรือเปล่า เล่น ยังเล่นอยู่นะฮะ เล่นโทรศัพท์ถ่ายรูปเซล อ่า ฟี่ ไม่รู้จะส่งให้ใครนะท่านผู้ชม แต่เล่นตลอดนะฮะ ค่ะ อ่าแล้วพอ 5 4 ตาบอดทันทีเลย เหรอ แล้วเรารู้สึกว่าแบบแม่ตุ๊กคือยายนวลจริง เออ ๆ ที่แบบรักหลานคนนี้มากเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก อืม เราคือแม่ตุ๊กคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ improvise บทตลอดคือแบบเหมือนต่อค อืม ำให้มันเป็นธรรมชาติ ให้มัน อะค่ะ พูดง่ายขึ้น ใช่ แล้วมันง่ายสำหรับคนที่จะต้องพูด dialog ต่อ ใช่ ค่ะ ครับ ใช่ไหม เข้าด้วย มัน ง่า ช่วยให้เราเข้า dialog ต่อได้ง่าย ค่ะ นั่นแหละเคี่ยว ใช่ คนพวกเนี้ยเคี่ยวมาก เหมือนแบบสบายๆ เหมือนเล่นโทรศัพท์อยู่ทั้งวันแต่ความ เออ จริงคือไม่ใช่ ใช่ อะพอ ไม่น่าเชื่อจริง ค่ะ ๆ เขาน่าจะถ่ายเบื้องหลังให้ท่านผู้ชมได้ชมนะ ค่ะ จริงๆ ถ้าท่านผู้ชมเห็นในกองแล้วเห็นบางฉากที่บอกโอ้โหเราดูสะเทือนใจมากท่านผู้ชม ก่อนหน้าที่เราจะสะเทือนใจไอ้5 4 3 2 พวกนี้อย่าง เด็กยังนั่งจกอาหาร จริงไม่จริง กินอยู่ อ่ะ เลย
ยังนั่นอยู่เลยบางทียังเคี้ยวไม่เสร็จยังมีเลย แต่พอ5 4 3 2เพราะเท่านั้นล่ะกลายเป็นอีกคน มือ เลย อาชีพครับ มืออาชีพปรางล่ะครับ อ๋อมีเพราะว่า อ่า เพราะว่านี่เล่นเป็นผี ก็ แล้ว ใช่ ปลา ดิ งอะมองไม่เห็น ก็ใช่ เรา เดคือในเรื่องจริงๆปลางก็ต้องไม่เห็น ใช่ เพราะว่าเขาก็ไม่เห็นจริงแต่คุณน่ะเห็นเขา ใช่ เขาไปแต่จริง ๆ ความเล่นกันเขาเห็นคุณ คุณก็เล่นซะ เต็มที่ เต็ม อะ ที่เขากำลังจะต้องซีเรียสอยู่ ใช่ กับพระเอก คุณก็ล่อให้จนไอ้นั่นซีเรียสไม่ออกเลย ไอ้เราก็แจ๋อยู่ข้างหลัง เออ แล้วปลาก็แบบเบลอะ เออ เบลอะเล่นอะไรก็ไม่รู้ เออ เกือบหลุดขำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเล่นได้ เล่นได้ เล่นได้ ค่ะปรางเก่ง มีความสุขไหมครับกับกองนี้ มีความสุขมาก อย่างที่หมากบอกเหมือนไปบ้านนะคะ เออ เหมือนไปใช้ชีวิตเป็นอีกคนหนึ่ง อืม ซึ่งสนุกซึ่ง เฮ แบบ ฮาทั้ง ใช่ ทั้งพี่ตากล้องทั้งทีมช่างไฟทั้งผู้กำกับทุกคน เอาไป จ ถึง ริง นู่น ๆคือแบบ เอาไป เรา ถึงนู่น คุ เลย ย เล่นกันได้ตลอดเลย ใช่ แบบว่างๆอยู่ก็นั่งดีดกีตาร์แล้วก็เป็นนั่งร้องเพลงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมบ้างครับเบลล่าครับ ละครเรื่องนี้ให้แง่คิดอะไรต่างๆ เยอะมาก อันดับหนึ่งเลยคือเรื่องครอบครัว อืม เรื่องครอบครัวแบบ คือเหมือนเขาจะสื่อเปรียบเทียบกันนะคะ เหมือนหมากอะไม่มีพ่อแม่แล้ว นี่ก็มีพ่อแม่มีแม่ที่คอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมีเรื่องความรักเรื่องความรักหลายแบบด้วยนะคะ มีทั้งเรื่องเพื่อน การหักหลังกัน ใช่ การแบบทำดีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว พ อะไร ยายาม เงี้ย สื่อให้แบบทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว คืออย่างน้ำลินอย่างเงี้ยโชคดีที่มีโอกาสแก้ตัว อืม เขาจะสื่อให้เห็นว่าทุกคนไม่ว่าจะเคยทำผิดมามากแค่ไหน ยังไงคุณแบบมีโอกาสกลับมาเป็นคนดีได้เสมอค่ะ นั่นในสายตาของคุณล่ะครับ อยากจะฝากอะไรบ้างครับ ครับก็สำหรับข้อคิดก็ผมคิดว่าคนดูเวลาดูไปก็จะคิดได้เองนะครับว่าฉากบางฉากเนี่ยมันเขาต้องการจะสื่ออะไรจะบอกอะไร ครับผมยังไงก็ฝากละครเรื่องพบรักฝากฉากกุ๊กกิ๊กน่ารักของเราทั้งคู่ แล้วก็อย่าพลาดนะครับฉากบู๊ผมชอบมากๆในเรื่องนี้ พูดถึงฉากบู๊ขึ้นมานะฮะ คุณทำไมไม่ใช่สแตนด์อินบ้างครับ บางทีคุณใช้ได้คุณก็ไม่ยอม ไม่ผมว่า เออ มันสนุกอ่ะผมอยากเล่นเอง อืม อยากเล่นเองครับ ร้อนก็ร้อน ร้อน นะฮะ ใช่ เหนื่อยก็เหนื่อย ครับ แล้วก็เห็นบางทีไม่ต้องก็ได้ แต่ก็จะเล่นเอง อยากเล่นเองมัน ชอบ มันเวลามันเห็นผลงานออกมาอย่างเงี้ยมันเฮ้ยเราเล่นเองนะ อ่า เราบอกใครๆก็ได้ว่าเรา ค่ะ ไม่ได้ใช้สแตนด์อิน ยังมีความสุขกับสิ่งนี้อยู่ ใช่ครับ ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ ครับ โอ้โหเด็ด จริงๆ แล้วมันเป็นความสุขที่ได้ดูพวกคุณนะ และเป็นความสุขมากๆ จริงๆเลยวันนี้ต้องขอบคุณมากทั้งสองคนที่มาร่วมรายการกับเรานะ อีกครั้งหนึ่งนะแฟน ค่ะ ๆ คุณดูอยู่ แฟนๆ คุณรักคุณ แล้วก็แฟนๆ ได้รู้ความจริง เพราะว่าทุกครั้งเลยเวลาที่เล่นละครทุกๆ เรื่องมันจะต้องมีข่าวในโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่ไหมมันจะต้องมีเรื่องละคุณรู้ไหมละครเรื่องนี้โซเชียลเน็ตชมหมดเลย ยังไม่มีคุณไปดูสิ คุณไปดูเดี๋ยวในเว็บต่างๆ ไม่มีเลย ดีใจ ไม่มี ค โด รับ นว่า ดีใจมากๆ ไม่มีอะ ดีใจ เออ มากๆก็ เรา ก็ได้ ลุ้น ข่าว กัน มาเหมือนกัน มาก ใช่ เนอะ ลุ้นเหมือนกัน ใช่ไหม ก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นสิ่งดีๆ ที่เราตั้งใจนำเสนอออกมาจริงๆ อืมก็เป็นสิ่งดี ๆ จริง ๆ ครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับทั้งสองท่านครับ เบลล่ามาจากผมรักครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Tonight Show ขอมอบให้กับคุณหมากปรินนะครับ และก็คุณเบลล่าลานีนะครับ ก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งของช่อง 3 นะฮะที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยินดีด้วยกับผู้จัดใหม่ของเรานะฮะ คุณสินใจหงส์ไทยที่ได้รับความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมจากละครเรื่องนี้นะครับ แต่ก็น่าจะได้รับความสำเร็จอยู่แล้วละครับ เพราะว่าเธอก็ฝีมือระดับชาติแล้วนะครับ ค่ะ และที่สำคัญที่สุดละครเรื่องนี้ก็มีผู้กำกับประมาณ 73,500 คนนะครับที่ได้ช่วยกันนะฮะแล้วก็ทีมงานอีกประมาณ 90,000 กว่าคนนะฮะช่วยกันทุกคนในกองพยายามอย่างยิ่งเพื่อความสำเร็จ ค่ะ แล้วมันสำเร็จจริง ๆ ค่ะ และจริง ๆ ที่ได้จริง ๆ มันได้นักแสดงสองคนนี้ นี่พูดจากใจจริงนะ ค่ะ คือถ้าฉากที่เข้ากันถ้าท่านผู้ชมสังเกตอะไอฉากที่เข้าใกล้ชิดกันขนาดนี้ แทบหาไม่ได้ในละครไทย คุณไปดูเอาเองก็แล้วกันแล้ว ผมไม่ได้พูดเกิน แต่มันต้องอาศัยคนสองคน ซึ่งต้องเล่นได้ด้วย ไอการที่ท่านผู้ชมเนี่ยท่านเห็นอย่างนี้ว่าใกล้นะแหมมันจะจบรายการเดี๋ยวมันจะจบซะเฉยๆเห็นอย่างนี้ว่าใกล้คุณเอาหน้าใกล้อย่างในละครเนี่ยผมถืออันนี้ครับท่านผู้ชมดู มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะว่าพอทำแล้วทำได้ กว่าที่เขาจะนั่งทำใจกันทั้งคู่แล้วถ้าจะถ่ายฉากนั้นแต่ละคู่จริงไม่จริงอ่ะมันไม่ได้ไปดิลองดิลองนะลองซึ่งจะดูให้คนดูจริงเนี่ย
5 4 3 2 เบลล่าอย่ายิ้ม มองพี่เอกแบบรักมาก รักเป็นบ้าเลยอีกยากมากใช่ไหมยากค่ะยากจริงๆนะท่านผู้ชม ถ้าท่านดูรายการเราอยู่ตลอด ท่านเห็นละครมาตลอดท่านก็นึกว่าอุ๊ยในฉากเห็นไหมว่ามันเหมือนจริงแค่ไหน เห็นหรือเปล่าว่าแต่ละครั้งแต่ละตอนกว่าจะเข้าฉากแบบนี้ได้ มันยากจริง ค่ะ ๆ เพราะว่านอกกองมันสนุก ใช่ มันเฮกันอยู่มันอะไรกันอยู่ไม่รู้ แต่พอเขา5 4 3 2เขาต้องรักกัน สายตาเล่นต้องตัดทิ้ง ใช่ ใช่ไหม ค่ะ ความขี้เล่นต่างๆ ต้องหมด อารมณ์ต้องมา ใช่ โอ้โห แล้วผมว่าผู้หญิงเหนื่อยกว่าผู้ชาย จริงค่ะ จริงไห เพ ม ราะว่าผู้ชายจะต้องเหมือนเป็นฝ่ายแบบเหมือนส่งสายตามาแล้วเราเป็นฝ่ายรับความรู้สึก อืมและอิตาหมากท่าทางเธอนะ ส่งตลอดเวลา ท่าทางเธอนะ ตาเธอนะ เหมือนส่งตลอดเวลา ในบทครับผมในบท นอกบทฉันก็เห็นส่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าส่งกับเธอ ค่ะ แต่ว่าส่งได้ เธอเป็นคนส่งสายตางั้นนะเป็นความสุขฮะ ดูเถอะครับ พบรักนะฮะ ทุกวันพุธพฤหัสดูยังไงก็มีความสุขนะฮะ แต่ว่ามันจะจบอยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ตาม ถ้าเกิดมีเรื่องอย่างนี้อีกเอาอีกนะ ตายอีกทีเนี่ยจะได้มีตอนสองตายอีก เดี๋ยวนางเอกไปรักกันอยู่ดีๆตายอีก พอนางเอกตายนางเอกความจำเสื่อมอีกจำไม่ได้ว่าเคยเป็นแฟนกัน รอภาค2นะ นี่ผมบอกใครรู้ไหม ภาคสอง ผมบอกสินใจอยู่ ใช่ไหม ผมบอกสินใจอยู่นางเอกจำไม่ได้ว่าเคยเป็นแฟนกัน แล้วพระเอกก็ตายอีกเอาไม่ได้นะภาค3นั่นภาค3ขอบคุณมากครับสำหรับทั้งคู่ครับท่านผู้ชมครับ คุณหมากปรินและคุณเบลล่ารานีครับ แกอยากเป็นแบทแมน เฮ้ย รถคันนี้มูลค่าประมาณ 15 ล้านบาท Hi YouTube สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามนะครับ อย่าลืมติดตามอะไรครับผม อย่าลืมติ ติ ด ด ตา ตาม มทูไนท์โชว์นะครับ ในบอลออฟฟิเชียลครับ ซับสไครต์กันเยอะๆครับ แชร์ไปเลยครับ แชร์ไปเยอะๆครับ Hi YouTube หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร YouTube แปลว่าอะไรครับ Hi YouTube เนี่ยนะ ครับ ยูก็คือคุณไง ครับ ทูบก็คือทูบ อะไรไง ให้พวกคุณจุดทูบ จุดทูบ